ถ้าทะเลเป็นสีชมพูเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเล่นริมทะเลและจู่ๆก็นึกสงสัยถ้าทะเลเป็นสีชมพูจะเป็นยังไงเธอจินตนาการถึงคลื่นสีชมพูลูกใหญ่ซัดเข้าหาฝั่งเหมือนน้ำสตรอเบอรี่ปั่นปลาว่ายอยู่ในน้ำสีชมพูบางตัวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไปด้วยทรายอาจจะกลายเป็นสีพาสเทลหวานๆเหมือนขนมสายไหมถ้าทะเลเป็นสีชมพูเวลาพระอาทิตย์ตกดินคงจะสวยกว่าทุกวันที่เคยเห็นเธอคิดว่าถ้ามีทะเลสีชมพูจริงๆทุกคนคงอยากมาเที่ยวมากขึ้นเด็กหญิงหัวเราะเบาๆแล้วกระโดดลงไปในน้ำทะเลสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วคุณล่ะคิดว่าถ้าทะเลเป็นสีชมพูจะเป็นยังไงคอมเมนต์บอกหน่อย